ย์ป้องกันและปราบปรามทางทะเลนะคะออกปฏิบัติงานบูรณาการตรวจร่วมเรือประมงและการจัดการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวการค้ามนุษย์ด้านการประมงเพื่อเป็นแนวทางนะคะในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการติดตามควบคุมด้านกฎหมายค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่บริเวณท่าเทียบเรือกรมประมงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะทางด้านสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดโดยนายทุวานนท์ดวงจักรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้บูรณาการกับศูนย์ป้องกันและปราบปรามการประมงจังหวัดสงขลาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานแรงงานจังหวัดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะโดยได้มีการตรวจแรงงานบูรณาการของศูนย์บริหารจัดการแรงงานประมงจังหวัดและสำนักงานประมงจังหวัดสงขลาในการตรวจสอบสภาพเรื่องของการจ้างงานแรงงานที่ทำงานบนเรือประมงในบริเวณอ่าวไทยในเขตรับผิดชอบของจังหวัดสงขลาตามโครงการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานประมงทะเลของศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลในพื้นที่โดยผลปฏิบัติการในการตรวจเรือประเภทอวนลากหรือว่าเรือขนถ่ายสัตว์น้ำลอบปูจำนวน6 ลำมีลูกจ้างทั้งสิ้น43 รายสัญชาติไทย22 รายสัญชาติเมียนมา7 รายกัมพูชา14 รายค่ะซึ่งผลการตรวจสอบไม่พบการกระทำความผิดของเรือด้านแรงงานบังคับและก็แรงงานขัดหนี้รวมทั้งข้อกฎหมายนะคะที่มีการร่วมกันซึ่งการลงเรือในครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยขณะที่สภาพคลื่นลมในทะเลก็เป็นปกติและก็มีลักษณะอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวในช่วงนี้ด้วยค่ะ